สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมากินๆเอาไปอยู่บนต้นสิผมจะมาอะไรสวัสดีครับผมจะมากินของที่เปรี้ยวกว่ามันยาวครับ เขาเรียกว่ามะนาวอะไร มะนาวโหงไม่กิน ทำไมอ่ะ เอาอ่า ต้องให้ได้ยินเสียงเคี้ยวด้วยมะนาวโหยั่วๆจ้า ไม่กินแล้วเค็ม อืม ดีนะท่านผู้ชมพร้อมไหมครับเดี๋ยวผมกินนะ1 2 3